โลกของวิทยาศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยข้อถกเถียงที่น่าสนใจมาตลอดประวัติศาสตร์และแต่ละการโต้แย้งก็ล้วนแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางความคิดของมนุษย์รวมไปถึงสะท้อนถึงความกล้าที่จะท้าทายความเชื่อเดิมๆเพื่อค้นหาความจริงบางทฤษฎีที่เคยถูกต่อต้านอย่างรุนแรงในอดีตกลับกลายเป็นความรู้พื้นฐานที่เราทุกคนยอมรับในปัจจุบันและขณะที่บางแนวคิดที่เคยได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางก็กลับถูกพิสูจน์ว่าผิดโดยสิ้นเชิงมาร่วมย้อนรอยเรื่องราวของ6ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ถูกประณามแต่เกมพลิกกลับกลายเป็นเรื่องจริงกันครับ 1. ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกหากพูดถึงข้อถกเถียงทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์หลายคนอาจจะนึกถึงการโต้แย้งว่าโลกแบนหรือกลมแต่ความจริงแล้วในอดีตไม่มีใครสงสัยเรื่องโลกกลมมาตั้งแต่มนุษย์เห็นเรือหายลับขอบฟ้าไปแต่ประเด็นที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงนั้นกลับเป็นเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลนิโคลัส โคเปอร์นิคัสเป็นผู้เสนอแนวคิดที่ว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างจริงจังเป็นคนแรกในช่วงทศวรรษที่ 1530 แม้ว่าแบบจำลองของเขาจะยังไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะการอธิบายว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมสมบูรณ์แต่ก็นับว่าใกล้เคียงความจริงมากกว่าความเชื่อกระแสหลักในยุคนั้นปัญหาสำคัญของทฤษฎีนี้คือนอกจากจะไม่สามารถอธิบายข้อมูลทางคณิตศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ยังขัดกับความเชื่อของผู้ที่ยึดมั่นว่ามนุษย์ต้องเป็นศูนย์กลางของจักรวาลกาลิเลโอกาลิเลอีผู้สนับสนุนทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสถึงกับถูกสอบสวนโดยศาสนาจักรโรมันและถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานนอกรีดจนต้องใช้ชีวิตที่เหลือภายใต้การกักบริเวณกว่าที่แนวคิดเรื่องโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์จะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมนุษย์ก็ต้องใช้ชีวิตผ่านการเวลามาจนถึงช่วงศตวรรษที่ 19 2. อีเทอร์ความลับของการส่งผ่านพลังงานในอวกาศหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของวิทยาศาสตร์ในยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาคือการอธิบายว่าแรงต่างๆเช่นแรงโน้มถ่วงสามารถส่งผ่านในสูญญากาศได้อย่างไรอีกทั้งยังมีคำถามว่าแสงเดินทางผ่านอวกาศได้อย่างไรโดยไม่มีตัวกลางนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นรวมถึงไอแซคนิวตันซึ่งเสนอแนวคิดเรื่องอีเทอร์โดยยืมชื่อมาจากธาตุในปรัชญากรีกโบราณตลอดศตวรรษที่ 19 มีการทดลองมากมายเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของอีเทอร์การทดลองที่มีชื่อเสียงที่สุดคือการทดลองของไมเคิลสันและมอลลี่ในปี 1887 ที่พยายามตรวจจับผลกระทบของอีเทอร์ต่อความเร็วแสงโดยวัดว่าความเร็วแสงจะแตกต่างกันตามทิศทางของการวัดหรือไม่ผลปรากฏว่าไม่พบความแตกต่างใดๆการค้นพบนี้จึงนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษที่ไอน์สไตน์บอกว่าความเร็วแสงคงที่เสมอไม่ว่าผู้สังเกตจะเคลื่อนที่อย่างไรและไม่จำเป็นต้องมีอีเทอร์เป็นตัวกลางในการเดินทางของแสงนี่จึงเป็นการล้มล้างแนวคิดเรื่องอีเทอร์โดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามแนวคิดเกี่ยวกับสสารที่คล้ายอีเทอร์ยังไม่ได้ถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงในปัจจุบันมีการตั้งสมมติฐานถึงการมีอยู่ของสสารในระดับควอนตัมที่อาจจะมีคุณสมบัติบางประการคล้ายกับอีเทอร์แต่มีความซับซ้อนมากกว่าแนวคิดดั้งเดิมหลายเท่า 3. ฟลอจิสตันทฤษฎีที่อธิบายการเผาไหม้การค้นหาคำอธิบายว่าทำไมวัตถุจึงติดไฟได้และทำไมโลหะจึงเป็นสนิมนำไปสู่การค้นพบทฤษฎีที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์โยฮาคิมเบเชอร์เสนอทฤษฎีเรื่องฟลอจิสตันในปี 1667 และได้รับการพัฒนาต่อโดยจอร์จ เอิร์นสตาวและ J.S. พอตต์ในอีก 45 ปีต่อมาแม้ว่าทฤษฎีนี้จะผิดโดยสิ้นเชิงแต่ก็มีความน่าสนใจในแง่ของการสร้างคำอธิบายที่สอดคล้องกันทฤษฎีระบุว่าสสารบางชนิดมีฟลอจิสตันอยู่ภายในและจะถูกปล่อยออกมาเมื่อเกิดการเผาไหม้ยิ่งมีฟลอจิสตันมากก็จะยิ่งติดไฟได้ดีมากขึ้นอากาศจะดูดซับฟลอจิสตันที่ถูกปล่อยออกมาแต่สามารถดูดซับได้ในปริมาณจำกัดนี่คือเหตุผลที่ไฟจะดับเมื่อถูกจำกัดอากาศและพืชสามารถดูดซับฟลอจิสตันกลับคืนจากอากาศได้จึงทำให้เนื้อไม้ติดไฟได้ดีอย่างไรก็ตามจากการสังเกตอย่างละเอียดกลับพบว่าโลหะบางชนิดนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเมื่อถูกเผาทั้งที่ควรจะเบาลงเพราะสูญเสียฟลอจิสตันไปในทศวรรษที่ 1780 องตวน ลาโวซีเอนักเคมีชาวฝรั่งเศสได้ค้นพบและตั้งชื่อธาตุออกซิเจนและไฮโดรเจนพร้อมทั้งอธิบายบทบาทของออกซิเจนในการเผาไหม้ได้อย่างถูกต้อง
ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีฟอร์จิสตันโดยสิ้นเชิงแม้ว่าผู้สนับสนุนทฤษฎีฟอร์จิสตันจะพยายามปรับปรุงทฤษฎีให้ซับซ้อนขึ้นเพื่ออธิบายหลักฐานใหม่ๆแต่ในที่สุดความเรียบง่ายและความถูกต้องของทฤษฎีออกซิเจนก็ได้รับการยอมรับเข้ามาแทน 4. พลังนิวเคลียร์กับการเดินทางในอวกาศการส่งยานอวกาศขึ้นสู่วงโคจรและการรักษาระดับการโคจรต้องใช้พลังงานมหาศาลแนวคิดที่น่าตื่นเต้นจึงเกิดขึ้นในปี 1946 หลังจากการพัฒนาระเบิดปรมาณูทำไมเราไม่ใช้การระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์เป็นแรงขับเคลื่อนยานอวกาศแนวคิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการเท่านั้นแต่ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากรัฐบาลสหรัฐผ่านโครงการโอไรออนที่ได้รับงบประมาณปีละ$1 ล้านระหว่างปี 1958 ถึง 1963 ซึ่งเหตุผลสนับสนุนคือจรวดเคมีที่นาซาใช้อยู่และยังคงเป็นวิธีหลักในการเดินทางสู่อวกาศนั้นมีประสิทธิภาพต่ำใช้เชื้อเพลิงมากเมื่อเทียบกับแรงขับที่ได้ในขณะที่ระเบิดนิวเคลียร์มีประสิทธิภาพสูงกว่ามากและหากผลิตจำนวนมากอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันหรือฟิวชั่นอาจจะเป็นเทคโนโลยีเดียวที่ทำให้มนุษย์นั้นสามารถเดินทางระหว่างดาวเคราะห์หรือแม้แต่ระหว่างกาแล็กซีได้แต่ข้อเสียของแนวคิดนี้ก็ชัดเจนครับกัมมันตภาพรังสีจากการระเบิดที่ต่อเนื่องเพื่อส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศจะส่งผลกระทบรุนแรงอีกทั้งการพัฒนาจรวดมักประสบกับอุบัติเหตุและเหตุการณ์เฉียดฉิวมาโดยตลอดมีผู้เสียชีวิตจากการบินอวกาศการฝึกและการทดสอบซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุกับยานอวกาศที่บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์อาจจะมีผู้เสียชีวิตมากขึ้นหลายเท่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ยุติโครงการนี้คือสนธิสัญญาห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์บางส่วนปี 1963 ที่อนุญาตให้ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ได้เฉพาะใต้ดินเท่านั้น 5. แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ความสงสัยเริ่มต้นจากการสังเกตว่าขอบทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้มีรูปร่างที่เข้ากันได้อย่างพอดีอับราฮัม ออเทริอุสนักทำแผนที่และนักภูมิศาสตร์ชาวเฟรมิชเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความเชื่อมโยงนี้ในปี 1596 และเสนอว่าทั้งสองทวีปอาจจะเคยเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันมาก่อนแต่ว่าแนวคิดนี้ไม่ได้รับการพัฒนาต่อจนกระทั่ง2 ศตวรรษต่อมาเมื่อพบหลักฐานเพิ่มเติมเช่นซากฟอสซิลที่พบตามขอบทวีปที่อยู่ห่างกันเป็นระยะทางนับพันไมล์โดยไม่มีร่องรอยของสะพานเชื่อมแผ่นดินรวมถึงความคล้ายคลึงกันของชั้นหินที่ไม่น่าจะเคลื่อนย้ายข้ามทวีปได้เองในปี 1912 อัลเฟรด เวเกเนอร์นักอุตุนิยมวิทยาได้รวบรวมหลักฐานและนำเสนอทฤษฎีที่เรียกว่าการเคลื่อนที่ของทวีปจุดประกายการถกเถียงที่ดุเดือดยาวนานถึงปลายทศวรรษที่ 1960 ฝ่ายต่อต้านทฤษฎีนี้มีเหตุผลจากข้อผิดพลาดและข้อบกพร่องในงานของเวเกเนอร์เช่นการประเมินความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงเกินไปและไม่สามารถอธิบายกลไกการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้เดวิด ออเดนบาระพิธีกรรายการโทรทัศน์และนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษเล่าว่าตอนที่เขาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในช่วงทศวรรษที่ 1940 เขาได้ถามอาจารย์ด้านธรณีวิทยาว่าทำไมไม่สอนเรื่องของการเคลื่อนที่ของทวีปอาจารย์ตอบอย่างเยาะเย้ยว่าถ้าคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีแรงที่สามารถเคลื่อนทวีปได้เขาอาจจะลองคิดดูและบอกว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องเพ้อฝันแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้นแนวคิดเรื่องของการเคลื่อนที่ของทวีปถูกต่อต้านอย่างรุนแรงในวงการวิชาการแม้แต่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างเคมบริดจ์อย่างไรก็ตามเมื่อมีการค้นพบวิจัยเพิ่มเติมหลักฐานการสนับสนุนการเคลื่อนที่ของทวีปก็มีมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ฝ่ายต่อต้านเปลี่ยนใจมายอมรับทีละคนโดยเฉพาะการค้นพบเรื่องแผ่นเปลือกโลกที่อธิบายกลไกการเคลื่อนที่ของทวีปได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้การทดสอบทางวิทยาศาสตร์เช่นการอ่านค่าแม่เหล็กจากแกนตะกอนและการผันกลับของสนามแม่เหล็กโลกยิ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้การต่อต้านทฤษฎีนี้ยุติลงในที่สุด 6. จุดกำเนิดของจักรวาลคำถามที่ว่าจักรวาลถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้นเป็นหนึ่งในคำถามพื้นฐานที่สุดที่มนุษย์พยายามหาคำตอบนอกจากจะเป็นรากฐานของศาสนาส่วนใหญ่ในโลกแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันอย่างเข้มข้นตลอดมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 เป็นที่ยอมรับว่าจักรวาลกำลังขยายตัวทั้งจากการสังเกตการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีที่ห่างออกไปจากเราและจากสมการที่ได้จากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในปี 1931 จอร์จ เลอแมตต์นักฟิสิกส์ชาวเบลเยียมเสนอว่าหากจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องเราอาจอนุมานได้ว่าในอดีตมวลทั้งหมดของจักรวาลต้องเคยรวมอยู่ในจุดเดียวกัน
แนวคิดนี้ได้รับการพัฒนาต่อโดยจอร์จ กาโมนักจักรวาลวิทยาชาวรัสเซียอเมริกันจนกลายเป็นทฤษฎีบิ๊กแบงซึ่งความจริงแล้วชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อล้อเลียนโดยเฟร็ด ฮอยนักดาราศาสตร์ที่นำการคัดค้านแนวคิดนี้ฮอยสนับสนุนทฤษฎีสภาวะคงที่ที่เชื่อว่าขณะที่จักรวาลขยายตัวก็มีการสร้างสสารขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องทำให้จักรวาลไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบแม้ฮอยจะเป็นนักดาราศาสตร์ที่เก่งกาจและเป็นนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ที่มีพรสวรรค์แต่เขากลับถูกจดจำจากการยืนกรานปกป้องทฤษฎีสภาวะคงที่แม้ว่าจะมีหลักฐานสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการค้นพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลังหรือ Cosmic Microwave Background Radiation ที่กาโมและคณะได้ทำนายไว้ปัจจุบันทฤษฎีบิ๊กแบงได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์แม้ว่าจะยังมีประเด็นที่ต้องหาคำอธิบายเพิ่มเติมเช่นทำไมจักรวาลจึงมีสสารมากกว่าปฏิสสารการพัฒนาและปรับปรุงทฤษฎียังคงดำเนินต่อไปและคงจะน่าตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นว่าความเข้าใจของเราจะพัฒนาไปอีกไกลแค่ไหนกันครับเมื่อย้อนมองประวัติศาสตร์การค้นหาความจริงของมนุษยชาติสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่เพียงว่าใครถูกหรือใครผิดแต่เป็นกระบวนการที่นำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นการตั้งคำถามความสงสัยและการท้าทายสิ่งที่เชื่อกันมาแต่เดิมล้วนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ผลักดันให้มนุษย์ค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าความก้าวหน้าของมนุษยชาติจึงไม่ได้วัดกันที่ว่าเราตั้งคำถามหรือหาคำตอบได้มากน้อยเพียงใดแต่อยู่ที่เราพร้อมจะยอมรับความจริงใหม่และปรับเปลี่ยนความเชื่อของตนเองได้หรือไม่เมื่อหลักฐานและเหตุผลชี้ให้เห็นว่ามีความจริงที่สมบูรณ์กว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อกันมาก่อนนั่นเองครับ